สวัสดีครับผมจะพาทุกท่านไปดูร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับชื่อดังในอยุธยาชื่อร้านมองดูเรือบางคนบอกว่าไปแล้วจะได้เห็นเรือวิวจุดนี้สวยงามมากครับเห็นเรือแน่นอนครับทานอาหารไปชมวิวไปมองดูเรือไปครับมาแล้วครับเรือมาแล้วครับเรือสินค้ามาแล้วนะครับนั่งทานอาหารไปชมวิวดูเรือไปรับรองมาที่นี่แล้วได้เจอเรือแน่นอนขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับผม